บ้านเลขที่ตองหนึ่งหมู่หกบ้านกุดแสงอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครขอเชิญวันนี้ตั้งจิตตั้งเชิญทุกท่านผู้สูงเกียรตินั่งเหยียดสีได้เวลาท่านรอมาทุกนาทีเชิญน้องพี่สุขสันต์สำราญใจฟังเสียงแคนเสียงลำประจำที่ศิลปินมวลอีสานนานสมัยจะสื่อสารอนุรักษ์กันต่อไปอยู่คู่ใจไทยอีสานบ้านหมอลำรอยยิ้มหวานประสานเสียงประมือต้อนรับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานโจ้พัดเสียงทองครับขอบคุณครับ
สาวผู้ฟังนอลำอายนายหัวใจว่างแน่บอกคำลูกบ่ลองพ่อสำอายขอจองไว้ได้บ่นางลาน้องสาวละคันแม่นใจเจ้าว่างอยากเป็นอย่างดอกเคียงเธอหลงละเมื่อแต่นำสาวผู้นังบ้างนอลำอายผู้นังบ้างนอลำอายสวัสดีครับสาวคนงามเจ้ามาประลำกับไผ่น้องมีไผ่น้องคงที่มาเป็นครูมากับแฟนหรือว่ามากับหมูยังบอกมีคุณหรือว่ามีคุณจองมีเบามองมองแล้วก็มองสงสายตามองจนลงพรก่อนลำขออยากโดนเวทีไปโอนำงานสาวบางลำยืนอยากขอเบอร์โทรโปรดฮาโลแท้ละน้องหัวใจเห็นสาวได้กันบอกคือเห็นเธอออกหน้าเวทีไอเป็นการเตือนอยากเบาน้ำเพิ่นดีผู้สาวคนงามตาบังจักผู้สาวฟังลำมีสู่ละมองมีแฟนละบอนจะขอบอกให้ทำรักต้องทำหรือว่ามีวิสขอสมัครเป็นมิตรให้ดังเพียงเจ้าหอดยำเศร้าพักบงอายสิมาหอดยำนาหยุดบงอายสิแวงได้บ่เศร้าให้สมยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบอกแค้นเลยผู้เบามอลายอมใจฉันผู้สาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่าหัวใจฉันคือสาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่ามีงัดเพื่อนนั่งอย่าลืมสูงผ่านละสมคงได้สู่เพื่อนแก้มเพื่อนเต้นเข้าสู่พี่อยากเดินเวทีไปน้ำเจ้ารอเมียพี่เผยอีกสักก่อนครับเรียบเร็วไว้นะครับพี่น้องเราที่อยู่ภายรอบนอกนะครับความสนุกความสนานของเราเริ่มบังเกิดขึ้นแล้วนะครับจากทีมงานโจ้พิพัฒน์เสียงทองเห็นใจคุณมีเพียงเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสักวันเธอขอรู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดฟังห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดารอหน่อยนะพี่จะไปหาที่ร้านจ้าอย่าบึ้งน้อยใจเป็นจังไหนพี่กันยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่กันยังมีเจ้ามาเคยปากเคยบอนบนใจคอยขอเวลาพี่บางทางต้องยังเอาคอยและเจ้าหูแก่สมคนหากันมาแล้วแต่ผมมีรอยเรายอมเสียสาวให้ไม่แค่ไกลถ้าพี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแนวชื่นชมแล้วรถ
รักไม่จางบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้าคิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพังผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอบางคืนเพื่อไปเลยเราบางคืนเพื่อไปเลยเราเมื่อเธอยอดจะเบี้ยไอ้เธอทำบ่ทำใจเศร้าคิดว่าห้องเขาบิดแดงแล้วบ่มีใดวันใดถ้าโอกาสมีพี่จะรีบไปทันใดจะไปกอดห้องน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากกลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านว่าพี่น้อยอย่าที่ว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจเป็นจังไหนที่ว่าเป็นมีไอเป็นจังไหนที่ว่าเป็นมีไอบอกมันต้องปากไว้โอ้ถ้าเดิมผู้ใดเห็นใจแอ่แน่น้องพี่ก็รอพี่ก็รอถ้าจอมไหลลงบางพี่เธอตาหวานถูกแล้วสองขอบคุณรางวัลจากพี่สาวคนสวยด้านหน้าเวทีด้วยเนี่ยมวนเอื่อยมวนเชื่อกอดจูบลูบเลียลูบกันสองผลงานเพลงครับเชื่อเชื่อเฮ้เฮ้เจ้าสาวสวยจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนก่อนกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยคิดถึงใครว้าวจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยว้าวผิดมากไหมที่ฉันเก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกเคยฉันใจง่ายเคยเสียตัวเสียใจจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนเสียบกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยซึ้งไหลว่าจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยก่อนใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยว่าผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยก่อนที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใครผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใครฉันเคยเจ็บฉันใจง่ายเคยเสียตัวเสียใจว่าเฮ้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 หอมกหวกจากคำแนะนำด้านหน้าเวทีคุณขอมาเราจัดให้ครับคุณขอมาเราต้องสนองถ้าไม่สนองมันจะเกิดสนิมน้องใหญ่เนาะเชื่อเอาให้คุ้มค่าเด้อวันนี้เอาให้คุ้มค่าเด้อมือนี้เฮียนคอยเป็นเห็นแนวกินแรงหอมเห็นหินกินตำดังมีตำบักหุ่งหมกพวกและกุ้งทานตอนให้ใจดังๆกำลังดังไม่ค่อยอยากสิให้เป็นบอกอยู่เป่าไปเอาหอมหมกหวกให้ป้าสากรเบิ่งไปหอนขึ้นป้าเอิ้นหาป้ามากะหอนป้าเฮาบ่อยู่บ้านหอมหมกหวกเอาไปป้า
ปาไปหน้าเลยให้บดาหัวการขับรถเสือกอย่างหัวแหงลกแหงหัวรถการเลยห่างเปิดแห้งหอบพื้นพื้นป่าหอบพื้นฝนการตกคำท่านหัวเลมาหอนหำฝนตกทำเอาเปียกนอนโมกโห่อหมกว่าเอาไปปาไปหน้าเลยให้บดาหัวการขับรถเสือกอย่างหัวแหงลกแหงหัวรถการเลยห่างเปิดแห้งหอบพื้นป่าหอบพื้นฝนการตกคำท่านหัวเลมาหอนหำฝนตกทำเอาเปียกนอนโมกโห่มันก็ไกลห่างสอสีหอดเฮือนเงาวนเวลาหูอยู่ดอกว่าเป็นลูกก็ใส่เอาคือถึงสีหางผู้รนเฮากะหางจุงมาหมากะเฮาหูกะหิวกะหิวเขาเอ้ยแล้วก็ห่อหมกว่าเอาไปปากไปแม่เลยไม่เดาหัวกากับรถเสือกอย่างหัวแหงลกแหงหัวรถกาเลยห่างเบิดแห้งหอบหืนป้าห้องหืนหุ่นกาตกน้ำท่านหัวเลยมาหอนหักฝนตกทำเอาเปียกหอดหัวห่อหมกว่าเอาไปปากไปหน้าเลยไม่เดาหัวกากับรถเสือกอย่างหัวแหงลกแหงหัวรถกาเลยห่างเบิดแห้งหอบหืนป้าห้องหืนหุ่นกาตกน้ำท่านหัวเลยมาหอนหักฝนตกทำเอาเปียกหอดหัวทำหอนน้ำหอมบอกว่าไว้อยู่ในหัวน้ำหัวขาดูไว้ป้าเล่าหูว่าเอาไปปากไว้ป้าเล่าหูว่าเอาไปปากผู้สาวมือสองรถห้างสองสักคนยังขี่ค้นห้างขี่สักคนยังสอมแม่ห้างมหาเสน่ห์ครับคนหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยลืมใจจังมาเจอเป็นทางจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้ถึงสาวสองตาท่าต้องคนที่จะมีเสน่ห์เป็นกองสำหรับตื่นที่เงยของเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ็บจังนะจ๊ะพิมพ์ใจบอกไหนแล้วก็รู้ว่าอ่านขึ้นไปคนแรงละลันหน้าไปหน้าวันหัวมันไหลดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่ก็สาวนักเรียนบอกแม่ห้างจากเจ้าจับก็สาวนักเรียนบอกอุดน้อไอ้คือน้องจอยังอาสาแม่ห้างคนงามทำแม่คือที่แฟนก็ทำมันธรรมดาคืนแล้วนั่งกันคือเคยแล้วแค่วันก็บอกว่าพิษแต่ยากเข้าหายหักใส่ใบเก่าบ่ฟังแน่นอนให้คนสื่อแม่ห้างคนขายขอบคุณครับสบายใจเลี้ยงได้ใจได้พูดได้คุยว่าสวยทั้งสองมาทูกับมูเลยน้องเดี๋ยวยังทิ้งเป็นแม่ห้างก็บ่ได้ห่างคือกระทอนประสบการณ์ระดมมาพอจบนี่น้องก็เลยนิยมพี่แสนนิยมอย่างแรกที่ลุ้นอยากลองอยากจำเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างผู้สาตาคงเป็นหนึ่งในล้านแสลงแก้วตามีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยอัวสาวแม่ห้างนางวิดาพี่ดีใหญ่นี่หรือสมบัติการนั้นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการว่าเคยถูกจองโดนไก่เอามาเล่คุณเลยกระดังสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังข้าทอได้น้องพี่ยังทำชีวิตกับแม่ห้างกันแล้วห่างก็บ่ห่างคือกันท่อดังนั้นเลยเนาะอยากแลอยู่ลุ้นอยากลองอยากจังเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างสาตาคงเป็นหนึ่งในล้านแสลงแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยกับมือดูว่าสาวแม่ห้างนางไม่ดังที่ดีนี่ดื้อสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อจอโดนไงเอามาเล่คุณกระดำเดือดสารมันบ่พังจังสารมันบ่ห่างจังกาทอได้น้องพี่ยังทำชีวิตกับแม่ห้างทันแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเงินรางวัลจากพี่สาวด้านหน้าเวทีด้วยนะครับให้มา20 บาทขอยกลับขึ้นจาก20 ล้านเด้อเด้อให้สวยๆงามๆอันนี้แค่เรียกน้ำย่อยแค่เรียกน้ำย่อยนะครับศิลปินมากหน้าหลายตาจากทีมงานโจ้พิยเสียงทองโจ้พิยสาวแอนไลท์นะครับมือนี้ฝากตอนกับพี่น้ำนองเข้าอำเภอเซกานะครับจังหวัดบึงกาฬอีกสักท่านหนึ่งครับก่อนสิพบกับศิลปินอีกท่านหนึ่งครับฟังผลงานเพลงช้าๆซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องออยแสงสินครับขีดอันตรายพิเศษสำหรับคนที่โดนผัวทิ้งมื่อนี้ผู้ใดอกหักมาเที่ยวในทรงเสียงแน่แล้วบ้านหน้าตาดีปานนี้ก็อกหักอยู่บอกผู้สาวจะหักมันลมออกได้ง่ายๆคือไปในเมมโมรีการคงลืมหมดรสชาติความเจ็บก่อนที่กับข้างใจอยากกินเราพระที่เจ้าแลกน้ำข้าวไปทิมอายสุดลงห้องไห้เกือบพินดินริมทางอยากกินขึ้นซองย้ำน้องจากไปแต่ก็ยืนบ่ไหวเจ็บหลายยังจำกว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจากยามบ่มีจะคอยร่วมทางมันมีเพียงร่างใจบ่มีลมหายใจที่อาจสิเป็นคนบุญทางมาจะรักษาชีวิตมาได้ผู้รอดแบบสุรุ่นสุราอันตรายจะหักมันลมออกได้ง่ายๆคือไฟในเมมโมรีการคงลืมหมดรู้ทันความเจ็บก่อนที่เก็บข้างใจอยากกินขึ้นซองย้ำน้องจากไปแต่ก็ยืนบ่ไหวเจ็บหลายยังจำกว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจากงานบ่มีจะคอยร่วมทางมันมีเพียงร่างใจบ่มีลมหายใจที่อาจสิเป็นคนบุญทำมาจะรักษาชีวิตมาได้ผู้รอดแบบทุรนทุรายที่อันตรายรักกันก็ต้องรักจริงครับรักไม่จริงคุณจะรักทำไมรักกันก็ต้องจริงใจจะรักทำไมถ้าคุณรักไม่จริงใช่ไหมอยากกินขึ้นซองย้ำน้องจากไปแต่ก็ยิ้มบ่หวานเจ็บหลายยังจำว่าสิผ่านมาบ่มีจะคอยร่วมทางมันมีเพียงร่างแต่บ่มีลมหายใจที่อาจสิเป็นคนบุญทำมาจะรักษาชีวิตมาได้รอดแบบสุรนสุราขีดอันตรายขอบคุณที่ร้องช่วยกันนะนิดๆหน่อยๆก็เอาฮะขอบคุณหลายๆครับมวลซื่นกับต่อกับทีมงานนะครับโจ้ยเสียงทองครับอย่าลืมนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับรีบจองบัตรจองตั๋วกันเข้ามานะครับความมันความสนุกของเรายังเหลืออีกเยอะแยะนะครับวันนี้เอาให้คุ้มค่าเลยนะ ข
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวเซกานะคะอยากให้อ้อยแค่ลงในสักครั้งได้บ่น้องหรือรังเกียจน้องผู้สาวไทยบ้านคนเดีสายเมียงขอเสียงหน่อยแล้ว อ
สุดยอดพัฒนา ยอดไอ้โอ้ไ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 อ้โอ้จ้าเฮ้เฮ้คนที่พร้อมบอกคนสาวพร้อมบอกคนสอนพยายามมาสิมาเด้อเอาดาวนาสมยำเอาชีวิตของเขาจะเศร้าจะสุดเริ่มต้นเอาให้มันเริ่มต้นลูกคนอยู่ที่เราฝันเป็นมาให้บอกก็สุดหัวปอดทุกวันวันเด็กๆมองสังคมคนฟังผู้สาวยุคไปหัวใจมันโอ้จับเอาเจ้าพี่น้องเจ้าเดี๋ยวจะให้เด้อสำหรับแฟนพักนะพี่สาวแสนสวยมากเดี๋ยวสิมาตัดกันลองพี่จี้ซะแล้วเอามาเล่นเดี๋ยวจะให้นะพี่อยาก ร้องบอกคุณเคยร้องบอกคุณสอนแค่ยามมาสิมาเดาเอาสมุนต้องเอาที่พอจะเข้าจะเสียเป็นเริ่มมาได้ลึกเรื่องคนอื่นทิ้งเราไปเป็นกันได้ออกก็สุดหัวปอดก็ได้เบเจมองสั่งของคุณบังคุณสาวยุคใหม่ หัวใจมาโอจะเปิดแนวขอบคุณหลาย ๆสำหรับแบ่งพันนะคะขอเสียงพี่น้องเซกาได้แล้ว ขอเสียงพี่น้องมุกดาหารแน่โอ้คือสีมากไก่เนาะเดี๋ยวสิปันกันกับน้องกิมซี่เด้ออาศัยนี่หนึ่งเพื่อนกันเร่งนะคะก่อนสิบบอกกับศิลปินหนุ่มนะคะดันต่อไปเด้อพี่สาวเด้อจากใจแฟนเก่าได้บ่ได้กะล่องเพราะว่าเอาเงินมาเลี้ยวสุดเด้นะคะเอามอบความสุขให้พี่น้องบ้านเฮานะคะเมื่อนี้อย่าเฝ้าเมื่อเด้อนะคะความมันความเด็ดยังอีกหลายรอบนะคะ อาจากใจแฟนเก่าอ้ายหนึ่งของกันเพลงมอบให้พี่สาวบุระทั้งฟังสายเมื่อบุระเด้อ1,000 บาทเดี๋ยวสิเป็นปันนะกับน้องกิบสีทั้งรถแสดงแมนได้บ่ได้ก็ซอยกันเฮาซอยกันอันหนึ่งของกันเพลงนี้นะคะเชื่อเร่มันเขาส่งเงินบริษัทหรออันหนึ่งของกันเพลงนะคะมอบให้เพื่อนสาวคนโสดผู้ใดที่อกหักคือกันกับสาวหมอลำนี่ล่ะนะคะไอ้หลานซ่อนนอนอยากทำมาพี่เด้อลบคำมาเลยออกจากลายบ่ยึดอับปานได้ลบคำว่าอายออกจากใจต้องใช้เวลา เสียงน้ำตาลงหล่นลงดินเสียงดังก้องฟ้ามาสางบอกทั้งที่ยังหักกันเป็นไอตายเป็นคนเก็บความช้ำซ้ำเติมบาดแผลกลายเป็นคนเอ๋อายก็แพ้บ่เลย
อีซูซูนะครับ บอกเอิญลาพอดีไม่อะไรให้ความรักเจ้าของไปร่วมงานกินต้องสมน้ำตาจนมันสาแก่ใจมาเบิกเขามองให้มันผ่านไปก็น่าจะว่า เป็นแค่มองมาถึงมารวมเป็นส่วนต่างในงานแต่งงานมารวมอวยพรให้น้องกันได้ละจากใจแท้ให้ร่วมงานกินน้องสมน้ำตาจบให้มันสาแก่ใจมาเบิกเขามองให้มันขาดใจตายก็เนิ่นจะว่า เป็นแค่พวกมาถึงมารวมเป็นส่วนเกินในงานแต่งงานมารวมเป็นมองไปเองกันเวลาจากใจเล่นมารวมเป็นมองไปเองกันเวลาจากใจแอนโลขอบคุณนะ สวดๆกันแล้วกันนะครับ ประกาศกันแล้วกันนะครับ ประชาสัมพันธ์กันแล้วกันนะครับสำหรับนะครับท่านใดนะครับที่เหตุกุญแจรถหายนะครับ ยี่ห้ออีซูซูนะครับ ติดต่อรับได้ที่นะครับ ทางกู้ภัยนะครับเทพารักษ์นะครับเซกากันแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับรอบนี้สนุกกับพวกเราต่อกันแล้วกันนะครับขนสอดขอเสียงหน่อยเร็ว เขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่สร้างสรรค์เขาบ่ได้หักเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้นสืบพันธุ์แล้วเรื่องจากไปสวัสดีครับ เขาบอกเขาว่าแค่เปิดไหลบอกใครเขาก็ปีหัวใจให้เราจนบ่มีรถต้องอยู่ย้อนให้เจ้าบ้านตาไม่บอกคือได้ยินว่าดีตัวให้เขาใช้น้ำทำน้อยจนเขาโดนโลกเดียวเว้ยคือย้อนว่าเสียคนเนี้ยควายยังบ่ปานนี้แช่ปันจนไม่นานแล้วเด้อ เธอก็บ่เห็นใจเจ้ามันต้องใช้รักบอกเขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่สร้างสรรค์เขาบ่ได้หาเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกปัญญาคืนเดียวเท่านั้นสืบพันธุ์แล้วก็จากไปเขามาให้เดินสร้างเขาสิเป็นลายทางคือสามหัว no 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 สาวโสดขอเสียงหน่อยแล้วยาวไปเว้ยยอมเสียคนเนี้ยควายยังบ่ปานนี้เชฟมาจนที่ทำแล้วเด้อเธอก็บ่เห็นใจเจ้ามันคนใส่ร้ายหูบอกโอ้ยเขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่สร้างสรรค์เขาบ่ได้หาเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้นสืบพันธุ์แล้วก็จากไปเขาบ่หักแก่สร้างเขาสิเป็นลายตาคือสร้างเขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่สร้างสรรค์เขาบ่ได้หาเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้น20,000แล้วก็จากไปเขาบ่หักแก่สร้างเขาสิเป็นลายตาคือสร้าง
อร์โบกันแล้วกันครับขอบคุณมากๆกันแล้วกันครับรอบนี้ส่งต่อให้กับเชอร์โบกันแล้วกันครับขอบคุณครับตายังบอกคือบอกกล้องไปทางกิบปีแน่ตาว่ะสายมันบอกฮอดไม่กระไร